สวัสดีครับผมพีนะครับรับบทเป็นโอเอ๋วนะครับผมบิลกินครับรับบทเป็นเต๋ครับครับผมก็วันนี้พวกเรา2คนนะครับก็จะมารีแคปแบบเร็วๆสำหรับซีรีส์แปลรักฉันในใจเธอพาร์ท 1นะครับ I Told Sunset About You เพื่อเตรียมความพร้อมให้ทุกคนนะครับไปสู่ซีรีส์แปลรักฉันในใจเธอพาร์ท 2นะครับ I Promise You the Moon ใครที่พร้อมแล้วนะครับก็เริ่มเลยมาเรื่องเนี่ยมันก็จะเริ่มมาที่ซีนของเต๋ที่กำลังสอบรับตรงอยู่ที่คณะนิเทศของมหาวิทยาลัยนานาศาสตร์นะครับผมที่กรุงเทพอะไรเงี้ยกำลังแสดงบทหยงเจี้ยนซึ่งจริงๆเป็นบทที่เหมือนชื่นชอบแล้วก็เหมือนเป็นอินสปิเรชันของเขามาตลอดครูคุมสอบแล้วถามว่าทำไมถึงอยากเป็นนักแสดงมันเลยทำให้ตัวเต๋เองเนี่ยนึกย้อนไปถึงโอเอ๋วก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กอะไรเงี้ยครับเต๋เนี่ยชัดเจนว่าจริงๆเต๋อยากเป็นนักแสดงแล้วเหมือนโอเอ๋วก็เป็นคนที่คอยซัพพอร์ตเต๋มาตลอดอะไรเงี้ยปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่วันหนึ่งครูเหมือนมอบให้โอเอ๋วเนี่ยได้เล่นบทหยงเจี้ยนเต๋ก็เหมือนช่วยโอเอ๋วตลอดซัพพอร์ตเพื่อนคนนี้ที่คิดว่าเขาไม่ได้มีความฝันอยากเป็นนักแสดงมาตลอดอะไรเงี้ยวันหนึ่งโอเอ๋วเดินกลับมาแล้วก็บอกว่าจริงๆโอเอ๋วอยากเป็นนักแสดงใช่เพราะโอเอ๋วเป็นนักแสดงจริงๆมันทำให้ตัวเต๋เนี่ยรู้สึกเหมือนเราโดนหักหลังคิดว่าเขาไม่ยอมมาบอกเราว่าเขาเหมือนอยากเป็นนักแสดงแล้วเหมือนปกปิดเรื่องนี้กับเราอะไรเงี้ยแล้วเหมือนมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ทำให้จริงๆเต๋และโอเอ๋วมันไม่คุยกันเลยนับแต่นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับจนเต๋ก็ย้ายโรงเรียนไปอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้กลับมาเจออีกทีที่ตอนม.6 ในตอนแรกที่เจอกันก็เหมือนทั้งคู่จะไม่ชอบขี้หน้ากันพอเห็นว่าตอนนี้เรามีความฝันเดียวกันแล้วเขาก็เลยเกิดการแข่งขันกันขึ้นเต๋ก็จะแบบแสดงท่าทีแบบกดดันโอเอ๋วหรือว่าแบบพูดจาไม่ดีใส่โอเอ๋วเวลามานั่งจับผิดกูเนี่ยไปตั้งใจเรียนดีกว่าไหมจนเหมือนช่วงที่ตอนที่สอบเสร็จแล้วสำหรับม.นาฏศาสตร์เหมือนโอเอ๋วติดเป็นสำรองอันดับ 1แต่ว่าเต๋สอบติดแล้วทำให้เหมือนเต๋รู้สึกผิดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจริงๆผมว่ามันยังมีความผูกพันอยู่แหละตั้งแต่ตอนเด็กที่เหมือนว่าเป็นเพื่อนรักกันแบบอยู่กันมาตลอดอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าขอเสนอตัวเข้าไปติวภาษาจีนให้หลังจากที่ความสัมพันธ์ของโอเอ๋วกับเต๋เนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆโอเอ๋วนะครับก็จะไปติวหนังสือที่บ้านเต๋ทุกวันเลยพอไปติวด้วยกันทุกวันแบบเยอะขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ของคู่เนี่ยพัฒนามากขึ้นก็กลับมาเชื่อใจกันมากขึ้นแล้วก็กลับมาสนิทกันมากขึ้นแต่ว่าตัวเต๋เองเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากเป็นคนสำคัญของโอเอ๋วมากๆซึ่งความรู้สึกเหล่านี้นะครับมันก็ทำให้ตัวเต๋เองเนี่ยรู้สึกแบบห่วงโอเอ๋วมากกว่าเพื่อนปกติทั่วไปทำให้เต๋ก็จะมีความแบบงี่เง่าใส่โอเอ๋วบ้างมีความแบบอยากเจออยากอยู่ใกล้บ้างอะไรเงี้ยครับจนพอความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกเชื่อใจกันมากๆแล้วอย่างเงี้ยครับตัวโอเอ๋วเองก็เลยตัดสินใจบอกความลับที่แบบไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยให้เต๋ฟังกูชอบไปบาสบาสก็คือเพื่อนสนิทในกลุ่มตัวเต๋เองก็พยายามช่วยซัพพอร์ตโอเอ๋วจนมาถึงจุดที่ตัวโอเอ๋วเองเนี่ยก็เหมือนมาคุยกับเต๋ว่าเฮ้ยอยากจะขอแบ่งเวลาที่ติวหนังสือกับตัวเต๋ไปติวกับบาสเหมือนเต๋ก็มีความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยพอใจอะไรเงี้ยแต่เหมือนก็ว่าก็ตอบตกลงไปพอโอเอ๋วได้ไปติวกับบาสตัวเต๋เองมันเกิดความรู้สึกว้าวุ่นแบบสับสนไม่พอใจโดยที่เหมือนจริงๆไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรอะไรเงี้ยครับตัวโอเอ๋วก็จะงงว่าเฮ้ยแบบจริงๆตัวเต๋เป็นอะไรอะไรเงี้ยมันเลยมีปัญหากันอะไรเงี้ยสุดท้ายเหมือนพอผ่านไปตัวเต๋เองก็ไปง้อโอเอ๋วที่ท่าเรือที่รีสอร์ทไปรอบนเรือแล้วก็ง้อแล้วเหมือนคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันว่าเฮ้ยแบบเต๋ก็จะมีการแชร์ว่าเต๋เองก็จะหวงหรือว่ามีความรู้สึกไม่ชอบอะไรเงี้ยโดยที่เหมือนไม่รู้ตัวว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็เลยดีกันแล้วก็เหมือนก็มีการแบบเล่นแบบพักนั่นพักนี่แบบจับถึงเนื้อถึงตัวกันอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเหมือนกับว่าตัวโอเอ๋วเนี่ยมาจบที่เหมือนกับว่ามาซุกตรงอกของเต๋ทำให้เต๋เหมือนกับว่าได้กลิ่นของหัวโอเอ๋วอะไรเงี้ยเป็นกลิ่นมะพร้าวที่โอเอ๋วใช้ประจำแต่เหมือนเต๋เองเป็นคนไม่ชอบมะพร้าวมาตลอดแต่วันนั้นเหมือนกับว่ากลิ่นมะพร้าวเนี่ยมันกลับให้ความรู้สึกที่ต่างไปทั้งตัวเต๋เองแล้วก็ตัวโอเอ๋วเนี่ยรู้สึกสับสนว่าความรู้สึกใจเต้นนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรต่อมามันก็จะมีเหตุการณ์ที่เพื่อนๆแก๊งโหมเรายูโรอย่างเงี้ยครับอยากไปติวหนังสือที่รีสอร์ทของโอเอ๋วซึ่งตอนนั้นนะตอนที่ไปรีสอร์ทอย่างเงี้ยตัวเต๋เองก็ยังคุยกับตาลอยู่ซึ่งมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกสับสนกับตัวโอเอ๋วเองก็เลยแสดงออกในการที่ว่าไปแบบใกล้ชิดกับบาสมากขึ้นแต่ว่าก็ยังคอยสังเกตพฤติกรรมของเต๋แล้วก็ดูเต๋อยู่ห่างๆด้วยซึ่งหลังจากนั้นโอเอ๋วเนี่ยก็ได้บอกกับเต๋ว่าตัวบาสชวนไปเที่ยวกัน2คนแต่ว่าตัวโอเอ๋วเองไม่ได้มีความรู้สึกใจเต้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าความรู้สึกนั้นเขามีให้เต๋ไปแล้วซึ่งตัวเต๋เองก็ยังย้ำว่าก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากกว่านี้แค่รู้สึกว่าอยากกลับมาสนิทกันเหมือนพอหลังจากนั้นเต๋เองก็จะกลับมาที่บ้านอะไรเงี้ย
กับความรู้สึกที่มันเหมือนสับสนว้าวุ่นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยออกจากบ้านไปที่หาดส่วนตัวแล้วก็ไปเจอโอเอ๋วพอดีโดยที่จริงๆไม่ได้นัดกันมันเหมือนเป็นเมจิกโมเมนต์นะครับแล้วเหมือนตัวเต๋เองก็ยังจมอยู่กับความรู้สึกที่เหมือนกับว่ายังสับสนหรือไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วตัวโอเอ๋วเองก็จะเดินเข้ามานะแล้วเหมือนก็พูดว่าแบบถ้าเกิดว่ามันไม่มีคำตอบก็ไม่ต้องไปหาคำตอบมันก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวในเมืองภูเก็ตด้วยกันมีที่หนึ่งที่ไปก็คือศาลเจ้าแสงธรรมก็คือเหมือนทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปบนกันว่าถ้าเกิดว่าโอเอ๋วสอบติดแล้วก็ได้เรียนคณะนิเทศนาฏศาสตร์ด้วยกันอะไรเงี้ยทั้งสองคนคือจะวิ่งตั้งแต่หน้าบ้านของเต๋เนี่ยไปถึงแหลมพรหมเทพให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกดินเลยวันนั้นน่ะเต๋กับโอเอ๋วก็คือซ้อมวิ่งไปที่แหลมพรหมเทพกะว่าจะให้ทันพระอาทิตย์ตกดินแต่ว่าไม่ทันก็เลยเหมือนมานั่งคุยกันแล้วตัวเต๋ก็เหมือนร้องเพลงมันคือเพลงที่เป็นเพลงประกอบในเรื่องเนาะของหยงเจี้ยนใช่แล้วเหมือนตัวโอเอ๋วก็ถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยเต๋ก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นโอเอ๋วร้องสิเดี๋ยวตัวเต๋จะแปลให้เพลงมันจะพูดถึงความแบบไม่ว่ามันจะมีความยากอะไรมีอุปสรรคอะไรฉันจะแบบเหมือนกับว่าฝ่ามันไปเพื่อที่จะรักเธออะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าพอโอเอ๋วร้องเพลงเต๋แปลมันเลยเหมือนกับว่าเราแบบเหมือนบอกความหมายนี้กับเขาไปด้วยอะไรเงี้ย为你丢掉进水为什能把我住来แม่น้ำนับหมื่นลี้ก็ไม่อาจกีดกันฉันได้หลังจากเหตุการณ์ตรงแหลมพรหมเทพใช่ไหมครับตัวเต๋กับโอเอ๋วเนี่ยก็ได้กลับมาดูหยงเจี้ยนกันที่บ้านเต๋ซึ่งหลังจากที่ดูหยงเจี้ยนเนี่ยเต๋และโอเอ๋วเนี่ยมีความรู้สึกหวั่นไหวกันเกิดขึ้นพออยู่ในห้องกัน2คนนี้ครับทำให้ที่จริงเกิดความรู้สึกทางเพศต่อกันทำให้เกิดการสัมผัสร่างกายกันเกิดความเย้ายวนกันแต่ว่าสุดท้ายพอถึงช็อตหนึ่งที่ตัวเต๋เองกำลังที่จะมาจับหน้าอกของโอเอ๋วทำให้รู้ว่าหน้าอกโอเอ๋วเป็นหน้าอกของผู้ชายทำให้ตัวเต๋เองรู้สึกตกใจแล้วก็ผละโอเอ๋วออกมาซึ่งตัวโอเอ๋วก็จะรู้สึกเฟลมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นพอเช้าต่อมาเต๋มาเจอโอเอ๋วก็เหมือนพยายามทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำตัวเป็นปกติซึ่งจริงๆเหมือนทั้งคู่ก็รู้ในใจว่ามันไม่ปกติอะไรเงี้ยแล้วเหมือนก็วันนั้นก็เป็นวันที่เหมือนโกฮุนกลับมาพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าพาโนโซมิซึ่งเป็นแฟนของโกฮุนซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยกลับมาเปิดตัวกับที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วเหมือนตัวมะเองก็คือดูชอบแล้วเหมือนกับว่าดูภูมิใจมันยิ่งทำให้เต๋มันก็ว่าอึดอัดที่เหมือนกับว่าตัวเองกำลังชอบผู้ชายอยู่ในตอนนี้อะไรเงี้ยพอไปเจอตาลอะไรเงี้ยก็เหมือนก็พยายามจะทำตัวให้มันแบบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยซึ่งจริงตาลก็คือสัมผัสได้ว่าเต๋ไม่เหมือนเดิมตัวเต๋เองก็เลยเหมือนกับว่าโดนตาลเนี่ยตีตัวออกห่างเหมือนกันพอหลังจากนั้นพอเหมือนกับว่าเต๋กับโอเอ๋วเนี่ยก็เลยห่างกันมันเลยทำให้ตัวเต๋เองก็ว้าวุ่นแล้วเหมือนกับว่าคิดถึงโอเอ๋วแหละทำให้เต๋เหมือนทำสมุดติวขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วก็เอาไปให้เสร็จปุ๊บก็เจอโอเอ๋วพอดีซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ได้แสดงความรักกันที่ใต้บันไดใช่ไหมครับตัวโอเอ๋วเองก็เลยชวนเต๋ไปเล่นน้ำก็ลอยตัวบนน้ำแล้วพอตัวโอเอ๋วดึงเต๋ลงไปใต้น้ำก็เป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับโอเอ๋วเลยถามถึงความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ซึ่งตัวเต๋เองเขาบอกกลับมาว่าเดี๋ยวเขาก็คงเลิกชอบทำให้ตัวโอเอ๋วรับไม่ได้กับสิ่งที่เต๋บอกโอเอ๋วก็เลยบอกกับเต๋กลับไปว่างั้นเราก็เลิกกันตั้งแต่วันนี้เลยคือเลิกเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกันอีกซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ใช่ไหมครับใช่ตัวโอเอ๋วเลยรู้สึกว่าการที่เต๋ไม่ชอบเขาเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวตนของตัวโอเอ๋วเองหรือเปล่าเลยไปแอบขโมยเสื้อชั้นแบบชุดชั้นในของแม่มาใส่แล้วก็ถ่ายลง Instagram โอเอ๋วก็ได้มองตัวเองในกระจกแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายการที่เราใส่ชุดชั้นในมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเป็นจริงๆโอเอ๋วเลยรีบถอดชุดชั้นในของแม่ออกแล้วก็รีบลบรูปใน Instagram ครับแล้วก็ยิ่งรู้สึกเฟลกว่าเดิมเพราะรู้สึกว่าเหมือนสับสนและหาคำตอบไม่ได้สับสนกับแล้วหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าที่จริงเราชอบอะไรกันแน่แล้วสิ่งที่เขาชอบเราคืออะไรกันแน่ส่วนด้านเต๋เองเนี่ยตัวเต๋ก็เหมือนกับว่ากลับมาแล้วก็ไปหาตาลอยากจะให้ตาลบอกรักกลับมาเพื่อที่จะเช็คความรู้สึกของตัวเองว่าตอนนี้เรายังกลับไปรักตาลได้อยู่ไหมแล้วสุดท้ายพอเหมือนตาลบอกรักเต๋อะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเต๋เลยเพราะเหมือนกับว่าเต๋ไม่ได้รู้สึกอะไรกับตาลแล้วอะไรเงี้ยครับหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับก็ทำให้ตัวโอเอ๋วรู้สึกพังมากรู้สึกเสียใจมากกับการโดนหักอกครั้งนี้ทำให้ตัวโอเอ๋วไม่มีกระจิตกระใจที่จะสอบแอดมิชชั่นแล้วโมเรายุโรปก็เลยขอให้เต๋ติดต่อโอเอ๋วกลับมาได้ไหมซึ่งพอตัวเต๋เองรู้เรื่องนี้ก็รู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจมากสิ่งต่อไปที่มันเล่าก็จะเป็นเหมือนเต๋เข้ามาที่กรุงเทพเพื่อที่จะมายืนยันสิทธิ์เต๋ก็เลยเหมือนตัดสินใจวุบว่าเสียสละสิทธิ์รับตรงนี้ให้โอเอ๋วได้เข้ามาเรียนแทนและเต๋ก็คือกลับไปสอบแอดมิชชั่นใหม่ตัวโอเอ๋วก็จะรู้สึกสงสัยว่าใครเป็นคนสละสิทธิ์ให้กันแน่ซึ่งเขาก็เลยไปคิดถึงเต๋ว่าเต๋อาจจะสละสิทธิ์ให้เขาหรือเปล่าทำให้ตัวเอ๋วตัดสินใจโทรหาตาลก็เลยบุกไปที่บ้านของเต๋เพื่อไปหาความจริงว่าเต๋เป็นคนสละสิทธิ์ให้โอเอ๋วจริงไหมซึ่งพอรับรู้ว่ามันคือเรื่องจริงตาลก็เลยรู้สึกเสียใจมากที่ตัวเต๋เองเขาไม่รักตัวเองเลยแล้วเขาเอาความฝันของเขาไปแลกให้คนอื่นมันก็เลย
เหมือนนำมาสู่การทะเลาะของเต๋กับตาลแล้วก็เป็นเต๋กับม้าต่อแต่เหมือนกับว่าเหตุการณ์มันมาพลิกผันตรงที่ตัวเต๋กับโอเอ๋วเนี่ยก็เกิดมามีเหมือนสงคราม Instagram กันอีกเหมือนกับว่ามีการเหมือนพูดจาเสียดสีกันผ่าน Instagram อะไรเงี้ยด่ากันไปด่ากันมาสุดท้ายมันจบที่ตัวโอเอ๋วเนี่ยพิมพ์ลงมาใน Instagram ว่าไม่เอาสิทธิ์แล้วก็เหมือนไปเจอกันสอบ admission อะไรเงี้ยแล้วเหมือนพอเต๋รู้ว่าโอเอ๋วแบบสละสิทธิ์ที่เต๋มอบให้ไปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนมันพังไปหมดตัวเต๋เองเลยเหมือนโมโหมากแล้วเหมือนว่าตั้งใจว่าจะกลับมาเอาชนะในพาร์ทของความฝันที่ว่าจะกลับไปตั้งใจอ่านหนังสือสอบ admission ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนพอหยิบหนังสือเปิดออกมาเหมือนกับว่าหนังสือแบบไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่าถูกตัดเอาไปทำหนังสือติวสำนวนให้โอเอ๋วตั้งแต่ตอนต้น EP ไปหมดแล้วจะตัดภาพมาอีกทีคือที่โรงเรียนกฎวิชาฟูหนันเราซือซึ่งจะเป็นการปิดคอร์สเรียนแล้วมันจะมีกิจกรรมให้ทุกคนมาอวยพรกันเองสำหรับการสอบแอดมิชชั่นครั้งนี้ทำให้ตัวบาสเนี่ยมาสารภาพว่าเขาชอบโอเอ๋วมาตลอดกูชอบนะ ตัวเต๋เองกลับมาสะท้อนกับตัวเองว่าในวันนั้นที่โอเอ๋วมาบอกรักตัวเต๋เองไม่กล้าที่จะรับรักโอเอ๋วในวันนั้นและสุดท้ายมันเลยทำให้เหมือนเรากำลังจะเสียเข้าไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ยพอมาถึงวันสอบแอดมิชชั่นอะไรเงี้ยตัวเต๋เองเหมือนอดไม่ได้ครับที่จะเหมือนกับว่าเดินไปเจอโอเอ๋วแล้วก็เหมือนไปถามว่าตอนนี้แบบโอเอ๋วกับบาสแบบไปถึงไหนกันแล้วอะไรเงี้ยเหมือนโอเอ๋วก็จะตอบว่ามันก็นานประมาณนึงแล้วเขาเลยเหมือนกับว่าเลยลองคุยกับบาสดูอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพอสุดท้ายตัวเต๋เองที่ได้ยินสิ่งนั้นแล้วเลยกลายเป็นว่าแบบทุกอย่างมันพังทลายอะไรเงี้ยไม่มีสติกับการสอบไปเลยอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเหมือนอาจารย์ก็มาเรียกให้กลับเข้าไปสอบอะไรเงี้ยกว่าเต๋จะตั้งสติได้กลับมาโฟกัสกับการสอบอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเวลามันไม่ทันแล้วพอกลับมาบ้านก็เลยกลายว่าว้าวุ่นอยู่ที่บ้านแล้วโกก็คือเดินมาเห็นพอดีอะไรเงี้ยก็เหมือนเดินเข้ามาคุยอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการทำให้ทุกอย่างที่เหมือนมันอัดอั้นอยู่ในตัวเต๋เหมือนมันพรั่งพรูออกมาเล่าให้ฟังว่าเหมือนกับว่าจริงๆแล้วแบบเต๋ชอบโอเอ๋วเต๋แบบชอบผู้ชายผ่านเวลานั้นไปสักพักผลประกาศก็ออกแล้วซึ่งตัวโอเอ๋วเนี่ยก็ติดอันดับ1อย่างที่ตัวเองหวังไว้แต่ว่าตัดภาพมาที่เต๋เนี่ยเต๋ไม่ได้ติดอันดับ1ที่อนันตศาสตร์ไปติดอันดับ2แทนทำให้เต๋รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจมากตัวโอเอ๋วรู้สึกว่าเป็นห่วงเต๋มากว่าเต๋จะรู้สึกยังไงหรือว่าผิดหวังมากขนาดไหนทำให้ตัวบาสพาโอเอ๋วไปหาเต๋ที่หน้าบ้านแต่ว่าตัวโอเอ๋วไม่กล้าเข้าไปในบ้านหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้ตัวโอเอ๋วรู้ตัวว่าจริงๆแล้วเขายังคงรักเต๋อยู่ตลอดเลยฝั่งเต๋ก็คือเหมือนพอรู้ตัวว่าสอบไม่ติดนิเทศศาสตร์ก็คือจะพังมากอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตาลมาปลอบแล้วก็เคลียร์ใจกันตัดกลับมานะครับก็จะเป็นซีนที่ตัวโอเอ๋วเองจะเริ่มวิ่งแก้บนแล้วในขณะที่โอเอ๋ววิ่งอะไรเงี้ยเหมือนเต๋ก็เข้ามาเซอร์ไพรส์มาทำตามสัญญาที่เคยสัญญากันไว้ว่าเราจะวิ่งไปที่ปลายแหลมพรหมเทพด้วยกันในวันที่เหมือนโอเอ๋วสอบติดอะไรเงี้ยเต๋กับโอเอ๋วเนี่ยก็มาถึงปลายแหลมพรหมเทพทันก่อนพระอาทิตย์ตกดินจริงๆทั้งสองคนก็เหมือนกับว่าดื่มด่ำกับบรรยากาศของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินพอทั้งสองคนแบบรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยเลยเหมือนว่าพูดความในใจของทั้งสองคนออกมาพอเอ๋วบอกว่าถ้าเกิดว่าให้เต๋เป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยถ้างั้นแบบขอเป็นแฟนได้ไหมแล้วเหมือนพอจบจากคำขอเป็นแฟนแล้วเนาะเป็นโอเอ๋วเข้าไปกอดเต๋เป็นคำตอบรับแทนการบอกแล้วก็เป็นบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินก็สำหรับเรื่องย่อที่เราเล่ามามันก็เป็นการรีแคปพาร์ทหนึ่งทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่ดูรีแคปเสร็จแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าอยากจะรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของตัวละครเต๋โอเอ๋วเนี่ยมันพัฒนากันยังไงในรูปแบบของแฟนก็อยากให้ทุกคนนะครับมาติดตามต่อกันที่แปรรักฉันด้วยใจเธอพาร์ท 2นะครับ I Promise You the Moon ซึ่งตอนแรกที่ออนนะครับจะเป็นวันพฤหัสที่ 27 พฤษภาคม 2 ทุ่มตรงบน Line TV เท่านั้นครับแล้วก็สามารถดู EP ถัดไปได้ทุกวันพฤหัสนะครับ 2 ทุ่มตรงบน Line TV เท่านั้นครับอย่าลืมไปดูกันนะครับ